สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกับลิลลี่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะลิลลี่กลับมาพร้อมกับการแต่งหน้าลุคแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนก็คือแบบเป็นแต่งหน้าแบบแฟนซีนิดๆแบบสไตล์แบบนางเงือกน้อยตบชั้นบนตบชั้นล่างตบชั้นหน้าตบชั้นหลังตบพร้อมกันกำไรกุ้งกิ่งมากเวอร์อันนี้นะคะลิลลี่ใส่กำไรแบบแอเรียลอ่ะแบบเข้ากับสถานการณ์มากจริงๆนี่เดี๋ยวเราจะโชว์ทำการโชว์เพราะว่าปกติก็จะไม่มีโอกาสใส่หรอกแต่ว่าอันนี้แบบไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็แบบใส่กำไรลูกปวดหงปวดหอยมุกเบิกอะไรให้มันแบบเต็มที่ไปเลยโดยการแต่งหน้าเป็นนางเงือกรอบนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วลิลลี่จะใช้เครื่องสำอางจากชนหน้าทานนะคะอันนี้เป็น Rainforest of the Sea นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลุคนี้ก็ไม่ได้รับสปอนเซอร์แต่อย่างใดหรอกแต่ว่าพอดีทาร์เขาส่งของมาให้ลิลลี่ลองเล่นลิลลี่ก็เลยอยากบอก Nestle Review 100% นะคะลิลลี่ชอบตัวไหนไม่ชอบตัวไหนในคอลเลกชันนี้นะคะก็จะ create ลุคแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยก็ไปดูกันเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวขั้นแรกนะคะเดี๋ยวลิลลี่จะใช้เป็นอันนี้นะคะแต่ว่าจะบอกว่าเป็นสกินแคร์ที่ยังไม่เคยลองใช้นะเดี๋ยวจะลองใช้พร้อมกันครั้งนี้ทุกอย่างนี่จะเป็น first impression หมดเลยยกเว้นบางอย่างที่ลิลลี่แบบมีอยู่แล้วก็เนื้อเจลเขาอะจะเป็นแบบกลิ่นหอมอ่อนๆถ้าเกิดพูดตรงๆคือฟิลเหมือน Origin เลยอะเมื่อปีที่แล้วลิลลี่เคยทำ Favorite of the Year ก็คือแบบมันจะมีตัวหนึ่งที่ลิลลี่เคยใช้บ่อยๆเมื่อปีที่แล้วเป็นของ Origin เป็นแบบสูตร hydrating อะสูตรเดียวกันเลยเขียวๆกลิ่นเขาคล้ายๆกันเลยแต่ว่าเนื้อของตัวชาร์ตเนี่ยมันจะเบาแล้วก็น่าจะเหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยมากกว่าเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวลิลลี่จะใช้เป็นตัวนี้เลยเป็น 4 in 1 นะคะเป็นมิสอันนี้สดชื่นฟุตตี้หน่อยอะฉีดเรารู้สึกแบบโอเชียนพาพายาปอกๆมากอะ เฮ้ยคือดีงามอะชอบกลิ่นอันนี้มากเลยอะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ลิลลี่หน้าแห้งผากเป็นพิเศษนะคะจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวเดี๋ยวลิลลี่จะใช้เป็นอิลามัสกาอันนี้นะคะที่มันมีกากเพชรทองอยู่ข้างในอะรสสีมากอันนี้นะคะก็จะช่วยแบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังหน้าของลิลลี่ได้เวลาเราแต่งหน้าแอเรียลเนี่ยเราต้องการผิวที่แบบเป๊ะเวอร์มากๆนะคะเพราะว่ามันจะเป็นแต่งหน้าแบบสไตล์แฟนซีนิดนึงนี่คือเหมือนฉีกกฎการแต่งหน้าเลยปกติลิลลี่จะแต่งหน้าแบบที่ใช้ได้จริงใช่ป่ะรอบนี้ลองแอเรียลบ้างหน้ามันย่องขนาดนี้นะคะพร้อมกับการลงรองพื้นแล้วลิลลี่จะใช้อันนี้นะคะเป็นทาร์ตนะคะ Rainforest of the Sea อันนี้เขาบอกว่าให้เชคเวลก็คือต้องเขย่าสีที่ลิลลี่ใช้ที่จะเป็นเบอร์ขาวสุดนั่นแหละมันอย่างนี้ได้แล้วก็ลิลลี่จะใช้คู่กับแปรงทาร์ตอันนี้มันน่ารักมากเลยอะแบบเป็นสีแบบไล่สีเมอร์เมดแล้วมี2หน้าเดี๋ยวลิลลี่จะใช้กับอันนี้ก่อนแล้วอันนี้ก็จะไว้ชอกช้อนซ้อนไซในที่ทำไปไม่ถึงคอนทัวร์หน้าด้วยอันนี้นะคะเป็น New Dimension นะคะ Shape and Sculpt Kit นะคะจาก Estee Lauderนางเงือกต้องหน้าเรียวนะจ๊ะ ค่อยๆใจเย็นๆเนี่ยพอเราปาดไปใช่ไหมมันเริ่มมีสีปุ๊บเหลือก็เก็บกรอบให้ครบแล้วค่อยๆเกลี่ยคือลิลลี่ว่านะแต่งหน้าเนี่ยสไตล์ลิลลี่ไม่รู้คนอื่นเขาอาจจะชอบชัดๆหรือยังไงมันเป็นสไตล์ใครสไตล์มันสไตล์เรามันสไตล์แบบสไตล์โชว์ผิวเนาะแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรจะให้โชว์ผิวแม่งลอก ถ้าเกิดนางเงือกมีอยู่จริงนางเงือกคงจะแบบหน้าขาวมากอะคงขาวจนซีดเลยปะเราจะใช้ Radiant of the Sea Radiant Drop อันนี้ก็คือต้องเขย่าก่อนลิลลี่เคยใช้แล้วเนื้อของเขามันจะเป็นแบบเหมือนน้ำมันนี่แบบหน้าโกลเหมือนนางเงือกน้อยเป็นฟิลดิวี่ผิวมากๆอะคือถ้าเกิดสายเก่ามากๆหรือว่าชอบหน้าเงามากๆนี่ชอบแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดคนที่หน้ามันอะใช้อันนี้ไปแล้วแบบพังแน่ๆบอกเลยนี้ลิลลี่ว่าลิลลี่ไม่ได้แนะนำว่าแบบมันจะเหมาะกับทุกคนนะคะแต่ถ้าเกิดคนหน้าแห้งอย่างลิลลี่เนี่ยใช้ไปก็ไม่มีปัญหาปกติเวอร์เขียนคิ้วนะคะเดี๋ยวจะใช้บาวนะคะอันนี้ของ Benefitเราจะเป็นนางเงือกที่แบบประยุกต์ออกไปจากบ้านได้แล้วกันเดี๋ยวผู้ชายไม่กล้าจีบเด้อ แต่งหน้ายังไงให้เพื่อนลุมถีบเพื่อนกลัวจำไม่ได้นะมุกนี้ก็ขยี้ใหญ่ แล้วก็จะใช้เป็นของ W Lab นะคะ Slim Brow อันนี้ประทับใจมากเพราะว่าเป็นแบบ
ที่ปัดคิ้วที่เรียวเล็กโคตรๆอ่ะดีงามมากจริงๆอ่ะปัดหัวคิ้วอะค่ะปัดขึ้นมาให้มันตั้งขึ้นพอดีนางเงือกเปียกๆนิดนึงอยู่ในน้ำเนี่ยให้มันตั้งขึ้นมาก็ลิลลี่ไปใส่คอนแทคเลนส์มานะคะของ Decorative นะคะซื้อที่ญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้จะเซตแป้งนะคะนี่เป็นอันที่ลิลลี่ใช้จนฮิตแพนเลยอะก็คือเป็น Physician Formula นะคะแป้งหน้าเด็กใช้กับแป้งของทานอันนี้ซื้อเองใช้วิธีกดเอาเพราะว่าตอนนี้ลิลลี่หน้าแห้งมากลิลลี่อาจจะไม่เซตทางหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะใช้อันนี้นะคะอันนี้เป็นอันที่ลิลลี่เคยใช้อยู่แล้วหลายๆคนอาจจะเคยใช้เห็นลิลลี่ใช้แล้วเพราะลิลลี่ชอบมากอันนี้ก็เป็นแบบเวอร์ชั่น3นะคะ Rainforest of the Sea Everyday Look นะคะจนไปถึงแบบใช้แต่งอะไรก็ได้แบบเป็นสีที่ต้องมีเลยอะที่ลิลลี่จะใช้วันนี้ก็คือเดี๋ยวลิลลี่จะใช้สีคอมพาสนะคะอันนี้ใช้กับนิ้วมือของเราเนี่ยแหละทาให้ทั่วเปลือกตามันจะเป็นแบบสีทองแบบเนี้ยเนื้อของเขาคือละเอียดมากแล้วก็แน่นมากๆนะคะใช้สีจีเวลอันนี้นะคะมาคัดเบ้าประมาณแบบปลายๆอ่ะให้มันดูสีเข้มขึ้นดูเป็นทองแต่ว่าข้อเสียคือเขาไม่ค่อยมีสีแมตต์นะคือแบบเราอาจจะต้องใช้บอนเซอร์มาเป็นตัวแบบทำให้มันเชื่อมกันแล้วก็ใช้สีที่เข้มที่สุดชื่อสีมาริบูตรงนี้ฮีทเวฟอันนี้แตะเข้าไปที่กลางตาเลยให้มันแบบว้าวมากเราจะเก็บรายละเอียดนะคะด้วยสภาพอีลุงตุงนางแคนเมคอันนี้ของลิลลี่โดยเดี๋ยวที่จะใช้เป็นสีน้ำตาลอันนี้นะคะเก็บรายละเอียดให้แบบมันดูแบบคอนเนคกันมากขึ้นเกลี่ยให้ขอบมันฟุ้งขึ้นไปอะค่ะก็จะได้แบบลุคนางเงือกแบวๆแต่ว่าเรารู้สึกว่าความกลิตเตอร์มันยังไม่พอเดี๋ยวเราเติมสติลล่านะคะอันนี้เป็นแบบกลิตเตอร์แบบแน่นอึดนะคะไปที่กลางตาของเราอันนี้ไปซื้อกลิตเตอร์มาจากสำเพ็งนะคะเป็นแบบเมอร์เมดแบบเนี้ยอันเนี้ยแล้วก็เป็นแบบเพชรแบบนี้จะใช้เป็น2แบบนี้นะคะก็ลิลลี่ได้เอากาวติดขนตาปลอมนะคะมาป้ายบริเวณหางตาแล้วรู้สึกยังไม่พอใจรู้สึกว่าแน่นอึดไม่พอเดี๋ยวจะใช้กลิตเตอร์พวกนี้มาประดับเข้าไปอีกนะคะให้มันแบบแน่นเข้าไปใหญ่ใช้กลิตเตอร์แบบออกเขียวๆอันนี้ค่ะใส่เข้าไปด้วยทีนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เข้ามาถึงแบบใต้ตาเราก็อย่างเช่นอันนี้เราอยากให้เพชรอยู่ตรงนี้เราก็จิ้มไปตรงนี้ไม่ยากเลยวิธีแต่งแล้วก็เอาเพชรมาแปะเนี่ยก็จะมีเพชรขึ้นมาละอันหนึ่งนี่ก็จะเป็นอีกเม็ดมันก็จะแบบมีความแบบวับบูบับขึ้นมาแล้วก็ใช้สีขาวตบให้มันเป็นเกล็ดปลาให้ทั่วเลยค่ะสีขาวนี่จะเป็นสีที่ทำให้ผิวเราดูแบบโกลสวยเป็นทาร์ตเคลเพอันนี้ที่ชอบใช้อยู่แล้วก็จะคอนทัวร์หน้าให้แบบมันดูเรียวเล็กอันนี้คอนทัวร์ชัดๆได้เลยนะตามแนวกาบเพชรเดี๋ยวจะใช้อันนี้นะคะเป็นทาร์ต Skin Twinkle Volume 2นะคะมีสีสันสดใสมากมายไฮไลท์เดี๋ยวลิจะเลือกใช้กับสีขาวอันนี้สุดละกันกับบริเวณสันจมูกใช้กระโหนกคิ้วด้วยให้มันดูแบบเงาให้หมดเลยเนื้อไฮไลท์นุ่มมากดีงามมากจริงๆเนื้อไฮไลท์นุ่มมากจริงๆดีงามสีปากคือแบบมีให้เลือกเยอะแยะมากมายอลังการใช้สีพิงค์เลมอนเนดละกันก็จะแบบโล
แล้วก็เดี๋ยวจะใช้สี Island Life นะคะ เป็นสีแบบออกแบบตุนๆแบบนี้ ในการที่จะจิกข้างในให้มันเป็น2สีผสมกัน เนื้อลิปเขาแบบนุ่มมากอะกบสีปากได้แบบนิดมากอะขอบคุณที่ติดตามชมลุคนี้จนจบนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนางเงือกน้อยของลิลลี่กันนะคะ ก็จะเป็นนางเงือกน้อยที่แบบไม่ได้เวอร์วังจนเกินไป แบบมีความสวยอยู่แบบสมมติไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแบบผู้ชายก็จะยังไม่กลัวนะคะก็ยังจะแบบกล้าจีบนางเงือกน้อยอยู่ถ้าเกิดสมมติชอบลุคนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ลุคหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย